ค่ะคุณผู้ชมเรื่องฟ้าฝนพายุฝนถล่มที่บางพลีสมุทรปราการแล้วต้นไม้มันก็หักพอหักมาปั๊บก็มาทับกระบะแล้วก็ยังมีพวกกิ่งไม้ที่มันปลิวได้รับผลกระทบด้วยนะคะคุณผู้ชมดูหน่อยจังหวะที่เกิดเหตุค่ะกล้องหน้ารถเห็นภาพชัดเลยลมแรงจริงอะลมแรงมากพายุมาแบบนี้คุณผู้ชมนาทีชีวิตเหมือนกันนะคะเพราะว่าฝั่งเจ้าของคลิปเองอ่ะเขาขับกระบะตามรถกระบะคันหน้าเนี่ยแล้วฝนมันตกมันหนักไงจังหวะที่เขาตัดสินใจเร่งเครื่องแซงซ้ายขึ้นไปปรากฏว่าลมมันก็แรงพัดเอาต้นไม้ริมทางหักโค่นนั่นกระบะคันหน้านั่นนะคะแบบเป๊ะๆเลยแล้วก็มีกิ่งไม้หักปลิวมาขวางถนนซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเบรกไม่ทันหรือว่าตัดสินใจแค่แบบช้าไปเสี้ยววินาทีนี่มันอาจจะกลายเป็นเหตุสลดได้นะคะแล้วดูสิเนี่ยจังหวะนี้เลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ตรงถนนสุวรรณภูมิ3ที่เรียกกันว่าถนนเรียบรันเวย์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่บางพลีสมุทรปราการพี่เบิร์ตคือคนจะชอบไปแบบดูไปวิ่งด้วยแล้วก็ดูเครื่องบินไปดูเครื่องบินอะไรแถวนั้นนะคะคุณผู้ชมนี่แหละจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เมื่อตอนเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะสักประมาณเกือบ6 โมงเย็นเจ้าของคลิปเขาก็โพสต์เอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวเขียนเอาไว้ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเกือบเหลือแต่ชื่อเนี่ยกำลังซีแซงซ้ายขึ้นไปดีนะเบรกทันคือเขาก็เหมือนกับแบบก็ตกใจอ่ะขวัญเอ้ยขวัญมานะนะคะโอ้โหตัดหน้าอย่างนี้เลยดูดิแล้วเขาก็โพสต์อีกคลิปหนึ่งเป็นภาพคนขับกระบะตู้ทึบที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ตัดสินใจจอดรถแล้วก็ไปช่วยยกกิ่งไม้ออกจากหน้ารถกระบะของเจ้าของคลิปจะได้ขับต่อไปได้เขาก็เขียนข้อความเหมือนกับแบบขอบคุณน่ะเนี่ยขอบคุณน้ำใจพี่กระบะตู้ทึบที่เสียสละลงมาช่วยเหลือในครั้งนี้คือบางทีพอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ตกใจเหมือนกันนะทำอะไรไม่ถูกนะคะอันนี้ดูตรงสุวรรณภูมิสมุทรปราการไปแล้วคุณผู้ชมคะดูที่จันทบุรีหน่อยอำเภอมะขามโอ้โหกระบะลงไปแล้วเช้าเมื่อวานเลยเกิดอุบัติเหตุฝนหนักด้วยไงกระบะอิซูซุสีขาวเนี่ยเสียหลักแล้วก็พุ่งชนเสาไฟฟ้าเสากล้องตรวจจับความเร็วพุ่งชนแรงมากแล้วดูข้างหน้ารถดิเห็นไหมมันยู่ลงไปแบบนี้ยุบไปแบบนี้เสาหักโค่นรถก็พุ่งตกลงข้างทางเจ็บ9 คนเสียชีวิตตรงนั้นเลย1 คนจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเทศบาลตำบลปัทวีที่ถนนทางหลวงหมายเลข317จันทบุรีสระแก้วจากการสอบสวนเนี่ยนะคะรถกระบะคันนี้นำคณะผู้แสวงบุญออกจากอำเภอสอยดาวก็จะไปปฏิบัติธรรมในพื้นที่เขาไร่ยาที่อำเภอเมืองแล้วฝนมันหนักไงฝนตกต่อเนื่องถนนก็ลื่นรถก็เลยเสียหลักเกิดเหตุครั้งนี้กู้ภัยก็ต้องลำเลียงคนเจ็บทั้งหมด9 คนส่งไปโรงพยาบาลส่วนคนขับกระบะเองไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะตำรวจก็ได้นำตัวคนขับกระบะเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยวต้องดูสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะคะจากสมุทรปราการกับจันทบุรีกลับมากรุงเทพคุณผู้ชมมีลมกระโชกแรงเหมือนกันแล้วคนงานที่เขาปีนตัดต้นไม้ระหว่างตัดอยู่ลมมันพัดแรงปุ๊บกิ่งไม้มันไปโดนสายไฟพอโดนสายไฟปุ๊บฝนตกช็อตเขาเลยคุณผู้ชมเสียชีวิตเลยนะตรงนั้นเลยเกิดขึ้น4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ12 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งเหตุว่ามีคนงานตัดต้นไม้โดนไฟช็อตตอนแรกเนี่ยแจ้งมาว่าหมดสติก่อนอยู่บนต้นไม้จุดเกิดเหตุคือในซอยพัฒนาการ25เขตสวนหลวงครับกู้ภัยก็เลยรีบไปตรวจสอบแล้วก็ต้องเอารถกระเช้าด้วยไปช่วยเหลือเพราะว่าคนเจ็บเนี่ยติดอยู่บนยอดไม้สูงทีเดียวพอไปถึงกระแสไฟฟ้ายังไม่ถูกตัดนะก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตัดไฟก่อนแล้วก็นำกระเช้าขึ้นไปเอาคนงานตัดต้นไม้คนนั้นลงมาครับทราบชื่อคือซอองมินฮูอายุ21 ปีชื่อแบบนี้นี่เป็นชาวกะเหรี่ยงครับพอเอาร่างมาตรวจสอบก็พบว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วช่วยไม่ทันแล้วครับนี่ทางซ้ายคือภาพของเขากู้ภัยที่เข้าช่วยเหลือบอกว่าจากการสอบถามคนแถวนั้นเนี่ยคือเจ้าของอาคารต้องการจะตัดต้นไม้ที่อยู่ใกล้สายไฟก็เลยว่าจ้างผู้รับเหมามาตัดต้นไม้แล้วจังหวะที่นายซอองมินฮูกำลังตัดต้นไม้อยู่มันมีลมพัดกระโชกมาพอดีครับต้นไม้ที่ตัดอยู่เนี่ยมันไปแตะกับสายไฟแล้วก็พันเลยนะพันเกี่ยวกับสายไฟและณเวลานั้นมีฝนตกด้วยครับต้นไม้มีความชื้นสูงไฟก็เลยดูดนายซอองมินฮูหมดสติไปเลยกู้ภัยก็มาเข้าช่วยเหลือเอาร่างลงมาจากต้นไม้แต่ก็ช่วยไม่ทันแล้วครับตอนนี้ตำรวจนำร่างผู้ตายส่งชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดแล้วก็จะติดต่อญาติให้มารับร่างไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ